150พี่แต่ถ้าจะรถที่หยุดก่อนได้ใช่ไหมครับผม หมดยังครับ เอากี่ถุงนะ เอาถุงนึงครับเอาถุงอันนี้เนี่ยอันนี้ไปเท่าไหร่นะเนี่ยแถมเอามา20 บาทโอ้ยเก็บร้าน20 บาท ให้แกจ่ายได้ไหม แถมเต้าหู้ไม่เป็นไรได้เวลาเก็บร้าน สแกนจ่ายได้ไหมครับ เพราะสแกน20 บาทผมมันเก็บร้านแล้ว อ๋อ ทีแรกเว้ยเอาไปกินเองก็ไม่เอาเลยเดี๋ยวผมจะส่งลูกค้า ปกติขายเท่าไหร่ครับ 25ขอบคุณมากนะคุณมากครับเนี่ย ก็มาเอาสิครับ แต่ไม่ผมมันท้ายแล้วก็ครับ ตัวมี5 ตัวพอมีเวลามาเช้าหน่อย ได้ แต่ ค ผ รั ม บ เวลาเนี่ยเพียงเก็บร้าน อ๋อครับผม
ใส่อันเนี้ยไม่หวานครับ